สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่าเกี่ยวข้องกับอาหารเสริมที่ทำมาจากเห็ด Lion's Mane ให้ฟังนะครับเห็ดตัวนี้เริ่มมีคนให้ความสนใจมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเนื่องจากว่ามันเนี่ยสามารถที่จะช่วยในแง่ของความจำสมาธิลดการซึมเศร้าแล้วก็วิตกกังวลรวมทั้งบางกรณีเนี่ยมีผลดีในคนที่เป็นโรคสมาธิสั้นด้วยนะครับมันมีข้อควรระวังอย่างไรบ้างในการกินแล้วถ้าจะกินจริงๆเนี่ยมีวิธีในการเลือกอย่างไรกินขนาดเท่าไหร่กินไปนานแค่ไหนถึงจะเริ่มเห็นผลผมก็จะเล่าให้ฟังกันเลยในวันนี้นะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนียวันเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับสำหรับเห็ด Lion's Mane นั้นภาษาไทยเราเรียกว่าเห็ดหัวลิงนะครับจริงๆเนี่ยมันก็มีคนใช้กันเยอะในประเทศจีนแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับในญี่ปุ่นเนี่ยมันก็มีชื่อของมันด้วยนะครับชื่อว่ายามาบุชิทาเกะนะครับไม่ใช่เห็ดชิทาเกะนะครับแต่เป็นชื่อยามาบุชิทาเกะนะครับคนละเห็ดกันนะครับ2ตัวนี้ทีนี้ไอเห็ดตัวนี้เนี่ยมันมีชื่อทางวิทยาศาสตร์เหมือนกันนะครับชื่อว่า Hericium erinaceus นะครับตัวนี้เนี่ยมันมีความสำคัญเพราะว่าสารสกัดที่มันมาจากเห็ดตัวนี้เนี่ยพบว่ามันมีส่วนหลายๆอย่างเลยเกี่ยวข้องกับร่างกายนะครับในแง่ของผลดีต่อร่างกายนะก่อนอื่นเห็ดตัวนี้มันมีจุดเด่นที่สารสกัดของมันเนี่ยเป็นสารนูโทรปิกนะครับนูโทรปิกหมายความว่ามันมีผลต่อความจำสมาธิแล้วก็การพัฒนาของสมองนะครับมันมีเห็ดแล้วก็สารอีกหลายๆชนิดเลยที่ถือเป็นนูโทรปิกนะครับวันหลังผมอาจจะเอามาเล่าให้ฟังแต่ว่าวันนี้จะเล่าให้ฟังเฉพาะ Lion's Mane ก่อนนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นเห็ดตัวหนึ่งที่มีการวิจัยสูงมากๆเยอะมากๆเมื่อเทียบกับเห็ดชนิดอื่นดังนั้นจึงเป็นที่น่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับเห็ดตัวนี้นะครับ Lion's Mane มันมีสารประกอบทั้งหมด3อย่างด้วยกันที่เป็นสารประกอบหลักของมันแล้วมีผลดีต่อร่างกายสารประกอบแรกคือสารกลุ่มเทอร์ปีนนะครับหรือเทอร์ปีนอยด์นะครับตัวที่2คือเฮอริซิโนนนะครับและตัวที่3นะครับคือเอรินาซีนนะครับ3ตัวนี้เนี่ยเป็นส่วนประกอบของเห็ดทีนี้ทำไมผมถึงกล่าวถึงสารประกอบ3ตัวนี้เพราะว่าเวลาที่คุณจะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์อาหารเสริมจากเห็ดเนี่ยแหละเห็ด Lion's Mane ตัวเนี้ยคุณจะต้องดูให้ดีการที่ได้รับสารทั้ง3อย่างไปพร้อมกันเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับแล้วทีนี้เวลาที่คุณไปเลือกซื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาก็จะมีการบอกเลยว่าไอเห็ดตัวนี้หรือผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของเขานั้นทำมาจาก fruiting body นะทำมาจากwhole mushroom นะทำมาจาก mycelium นะไอ้3ตัวเนี้ยมันฟังแล้วมันงงไม่รู้จะเลือกยังไงถูกไหมครับอย่างนี้ครับ fruiting body คือไอตัวเห็ดที่เราเห็นเนี่ยนะครับตัวที่งอกมาเป็นเห็ดแต่ mycelium เนี่ยเปรียบเสมือนรากของมันนะครับรากที่มันชัยไปที่พื้นดินนะครับในของเห็ด Lion's Mane เนี่ยคุณจะต้องได้ทั้ง3องค์ประกอบคือทั้งตัวเห็ดที่เรียกว่า fruiting body แล้วก็ตัว mycelium เพราะว่าสารที่อยู่ในนั้นเนี่ยไม่เหมือนกันครับสารที่อยู่ในตัวเห็ดของมันเลยตัว fruiting body เนี่ยคือมันจะเป็นสาร hericinone แล้วก็ terpenoid 2ตัวนะครับและไอสารที่อยู่ในรากของมันหรือ mycelium เนี่ยคือ erinacine นะครับทั้ง3ตัวนี้จะมีประโยชน์หมดแล้วประโยชน์ที่มันได้กับร่างกายเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นทางด้านของสมองครับมันสามารถที่จะไปกระตุ้นสารที่เรียกว่า BDNF หรือ Brain Derived Neurotrophic Factor นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือตัว Nerve Growth Factor หรือ NGF 2 ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้สมองของเรานะครับมีการเจริญเติบโตที่ดีนะครับแล้วก็มีส่วนช่วยในการซ่อมแซมถ้าเกิดว่าสมองมันมีปัญหาต่างๆนะครับรวมทั้งยังเจอด้วยว่ามันสามารถเพิ่มสารซีโรโทนินและโดปามีนในสมองของเราอันนี้ก็เป็นกลไกอันหนึ่งซึ่งน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับโรคซึมเศร้าแล้วก็โรควิตกกังวลต่างๆนะครับแต่มันก็ไม่ใช่แค่นี้นะครับคือจริงๆไอ้แค่นี้มันมีการทดลองนะครับในคนด้วยจริงๆนะครับการทดลองในคนเนี่ยเขาก็จะให้คนกลุ่มหนึ่งเนี่ยกินเห็ดตัวนี้นะครับโดยผสมกับคุกกี้หรืออะไรสักอย่างนะครับแล้วก็ดูว่ามันมีอาการอะไรแตกต่างจากคนกลุ่มที่ไม่กินไหมโดยเขาเอาคนที่มีโรคซึมเศร้ามากินนะเปรียบเทียบกันดูก็พบว่ากินไปแล้วเนี่ยเดือนหนึ่งนะครับคนที่กินมีผลดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับก็เลยเป็นที่มาของมันอาจจะช่วยในกรณีนี้ได้แล้วก็สามารถช่วยในคนที่มีปัญหาเรื่องของวิตกกังวลนะครับมีการทดลองในคนที่มีสมาธิสั้นเพราะว่าอาจจะพอช่วยได้บ้างนะครับในกรณีพวกนี้นี่คือเป็นในกรณีของเรื่องของสมองนะครับต่อมา
อันที่มีงานทดลองเหมือนกันแต่ว่ามันอาจจะไม่ชัดเจนเท่ากับกรณีของสภาพจิตใจก็คือเรื่องของภูมิต้านทานเพราะว่ามันอาจจะช่วยในการเสริมภูมิต้านทานได้บ้างนะครับเนื่องจากในเห็ดพวกนี้มันจะมีสารบางกลุ่มซึ่งบางคนอาจจะเคยได้ยินนะครับคือเบต้าดีกลูแคนนะครับซึ่งไอตัวนี้ก็เป็นที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันสามารถที่จะช่วยในการเสริมภูมิได้แต่เอาเข้าจริงๆนะครับตัวนี้มันอาจจะไม่ได้เสริมภูมิต้านทานอย่างที่ท่านต้องการก็ได้นะครับแต่ว่ามันก็พอมีวิจัยออกมาบ้างว่ามันอาจจะมีส่วนแต่งานวิจัยมันสู้เรื่องของสมองไม่ได้นะครับยังมีบางกรณีอีกว่าสารสกัดจากเห็ดตัวนี้ไอ้กลุ่มพวกนี้นะครับมันอาจจะช่วยในการต่อต้านเชื้อแบคทีเรียชนิดต่างๆได้เช่นเชื้อในช่องท้องของเรานะครับเชื้อ Helicobacter pylori ที่ทำให้เราเกิดแผลในกระเพาะนะครับพวกนี้เป็นต้นรวมทั้งอาจจะสามารถที่จะต่อต้านมะเร็งบางอย่างได้เพียงแต่ตรงนี้ต้องเพียงแต่นะครับว่ามันยังไม่มีการทดลองแบบชัดเจนว่ามันสามารถต่อต้านในเชื้อพวกนี้ได้แล้วก็มะเร็งได้อย่างที่ทุกคนคิดนะครับเพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีคนสงสัยว่าถ้ายังไงเราเอาเห็ดตัวนี้มากินป้องกันมะเร็งได้ไหมหรือเอามารักษาโรคกระเพาะได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ครับคุณยังต้องใช้การรักษาปกติทางการแพทย์การรักษาพวกนั้นน่ะยังถือเป็นการรักษาหลักที่ถูกต้องนะครับแต่นี่คือผลดีที่มันอาจจะเกิดขึ้นนะครับอีกอย่างหนึ่งซึ่งมันมีความเกี่ยวข้องก็คือมันสามารถที่จะทำให้เลือดของเราเนี่ยไม่เกาะกลุ่มเป็นก้อนได้นะครับดังนั้นเนี่ยผลดีก็คืออาจจะคล้ายๆกับยาละลายริ่มเลือดชนิดหนึ่งนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดคนไหนที่กินยาละลายริ่มเลือดอยู่แล้วยาต้านเกล็ดเลือดพวกนี้ต้องระวังนะครับเพราะอาจจะมีอาการเลือดออกได้ง่ายนะครับนี่คือผลในแง่ของทางวิทยาศาสตร์ทีนี้สมมุตินะครับโอเคประเด็นหลักที่เรามีงานวิจัยสูงที่สุดเนี่ยคือเรื่องของสมาธิความจำนะครับสมาธิกับความจำนี่เป็นเรื่องหลักเลยแล้วก็ทำให้สมองของเราเนี่ยไม่ฟุ้งซ่านไม่คิดวิตกกังวลไม่ซึมเศร้าอันนี้คือเป็นผลหลักแล้วก็มีงานวิจัยเยอะที่สุดสมมุติว่าถ้าคุณจะกินเนี่ยผมว่าคุณจะหวังผลตรงนี้ได้เยอะที่สุดนะครับและมาเริ่มกันที่ว่าถ้าเราจะกินจริงๆแล้วเราต้องระวังอะไรบ้างนะครับข้อแรกเลยครับถ้าคุณเป็นคนที่แพ้เห็ดกินไม่ได้ครับเพราะว่า Lion's Mane ก็คือเห็ดชนิดหนึ่งถ้าคุณแพ้คุณก็กินตัวนี้ไม่ได้นะฮะอันที่2บางคนที่กินใหม่ๆอาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนปวดมวนท้องได้โดยเฉพาะถ้าคนที่เริ่มกินแล้วกินเข้าไปทีเดียวเยอะๆนะครับพวกนี้ต้องระวังอันที่3บางครั้งนะครับเวลาคุณกินเข้าไปคนที่ไวมากๆเนี่ยจะมี REM sleep ที่มากขึ้นแล้วก็ชัดขึ้นหรือ REM sleep ย่อมาจาก Rapid Eye Movement นะครับมันจะเป็นช่วงการหลับที่คุณนอนฝันนั่นเองนะครับแล้วถ้าเกิดช่วงนี้มันชัดมากขึ้นแล้วคุณจำได้มากขึ้นก็จะเกิดภาวะหนึ่งเรียกว่า vivid dream หมายความว่าคุณฝันอะไรเนี่ยคุณจะจำได้นะครับอาจจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีก็ได้นะครับถ้าเกิดคุณฝันแล้วคุณเหนื่อยมากเลยนะครับหรือฝันเยอะแยะไปหมดเลยทำให้นอนหลับไม่สนิทคุณก็อาจจะมีปัญหานี้จาก Lion's Mane ก็ได้เพราะว่ามันจะมีบางคนกินแล้วเป็นเช่นนั้นนะครับหรือบางกรณีเนี่ยจะถือเป็นเรื่องดีก็คือคนที่ต้องการจะจำความฝันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าความฝันของเราเนี่ยในเวลาไม่กี่นาทีที่คุณตื่นมานะครับสิ่งที่คุณจำได้มันจะหายไป 90% แล้วไอ้ที่จำได้จริงๆเนี่ยมีอยู่ส่วนน้อยแต่ถ้าเกิดคุณมี vivid dream ขึ้นมาเนี่ยคุณอาจจะสามารถจำความฝันของคุณได้เยอะซึ่งการที่เราจำความฝันได้นั้นจริงๆมันอาจจะทำให้คุณเชื่อมต่อกับจิตใต้สำนึกของคุณแล้วก็แก้ปัญหาบางอย่างที่เป็นปมภายในจิตใจของคุณได้ก็ได้นะครับนั้นอันนี้เป็นสิ่งซึ่งบางคนอาจจะต้องระวังนะครับแล้วก็บางคนอาจจะถือว่ามันเป็นประโยชน์ในการกินก็ได้ก็ลองดูแล้วกันนะครับข้อที่4ที่ต้องระวังก็เหมือนอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกถ้าคุณกินยาละลายริ่มเลือดอยู่หรือยาต้านเกล็ดเลือดอยู่แล้วคุณจะกิน Lion's Mane ตัวนี้ก็จะต้องดูดีๆด้วยนะครับเพราะว่าคุณอาจจะมีเลือดออกง่ายกว่าปกติได้นะครับนี่ก็คือ4ข้อที่ต้องระวังและถ้าคุณจะไปซื้อนะครับยี่ห้อหนึ่งวิธีในการดูอย่างที่ผมบอกก็คือคุณอยากจะได้สารให้มันครบทั้ง3ตัวนะครับคือเฮอริซิโนนนะครับเอรินาซินแล้วก็เทอร์ปินอยด์ซึ่งมันจะต้องมาจากเห็ดทั้งอันหมายความว่าคุณจะต้องได้จากฟรุตติ้งบอดี้แล้วก็ไมซิเลียมทั้งคู่ไม่ใช่อย่างใดอย่างหนึ่งไม่ฉะนั้นเนี่ยไอ้ผลการทดลองที่เมื่อกี้ผมบอกไปว่ามันได้ผลอะไรนะคุณอาจจะได้มันไม่ครบนะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้เต็มที่ดังนั้นจะเลือกซื้ออะไรก็ต้องดูที่ตรงนี้นะครับต่อมาแล้วมันจะกินขนาดเท่าไหร่ล่ะจริงๆถ้าเราดูในการทดลองหลายๆการทดลองนะครับที่ผมไปอ่านมาให้เนี่ยฮะขนาดที่เขากินเนี่ยมีหลากหลายเลยแต่ว่าขนาดที่น่าจะมีประโยชน์ก็คือประมาณ 2,000 มิลลิกรัมถึง 4,000 มิลลิกรัม
นะครับ 2,000 ถึง 4,000 มิลลิกรัมให้เริ่มขนาดต่ำก่อนก็คือ 2,000 หรือบางคนถ้าไวมากๆกิน 2,000 แล้วมีอาการคลื่นไส้อาเจียนหรือนอนฝันร้ายเยอะแยะเลยคุณอาจจะต้องลดให้มันต่ำกว่านั้นนะครับดังนั้นต้องดูเรื่องของปริมาณด้วยนะครับเวลาที่คุณจะซื้อมาเนี่ยคุณจะต้องดูด้วยว่าคุณจะกินแบบมันจะมี2แบบเป็นแคปซูลนะครับแล้วก็แบบเป็นผงนะฮะสองอย่างนี้ราคาต่างกันแน่นอนแบบแคปซูลมันต้องมีขั้นตอนบรรจุแคปซูลซึ่งแน่นอนว่ามันก็ต้องแพงกว่าถูกไหมครับแล้วคุณลองคำนวณต่อหน่วยก็ได้ว่าไอ้แคปซูลของคุณที่คุณต้องกินเนี่ยคุณต้องกินทั้งหมดเท่าไหร่3แคปซูล1แคปซูลหรือ2แคปซูลส่วนมากจะประมาณ 2-3 แคปซูลนะครับเพื่อให้ได้ขนาดที่ต้องการแต่อย่างที่ผมบอกขนาดที่ต้องการก็คือ 2,000 ถึง 4,000 มิลลิกรัมถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าขนาด serving size คือ500 มิลลิกรัมแล้วคุณต้องกิน2เม็ดอย่างนี้คุณต้องกิน2เม็ดเพื่อได้500ถ้าคุณจะเอา 2,000 ล่ะคุณก็ต้องกินเข้าไป8เม็ดถูกไหมครับถึงจะได้ขนาดนั้นดังนั้นคุณต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับว่าในผลิตภัณฑ์คุณจะซื้อเนี่ยมันมีกี่มิลลิกรัมนะครับคุณต้องกิน 2,000 ถึง 4,000 มิลลิกรัมถึงจะได้ประโยชน์สูงที่สุดอย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่คุณต้องรู้นะแล้วก็ไปเลือกราคาให้มันเหมาะสมด้วยเพราะว่าบางอย่างมันแพงบางอย่างมันราคาถูกนะฮะคนที่กินแบบผงบางทีอาจจะไม่ชอบรสชาตินะครับบางคนที่ไม่ชอบรสชาติเห็ดมันก็กินไม่ได้จริงๆก็ต้องไปกินแบบแคปซูลนะครับแต่แบบแคปซูลกับแบบผงเนี่ยไม่มีความแตกต่างอะไรกันนะครับในแง่ของคุณภาพนะฮะเหมือนกันเปี้ยเลยขึ้นกับคุณชอบแบบไหนเท่านั้นเองแบบแคปซูลบางคนถ้ากลืนยากนะครับก็ไม่ชอบนะคนที่ไม่ชอบรสชาติของผงเห็ดก็อยากจะกินแบบแคปซูลมากกว่าก็ลองเลือกดูแล้วกันนะฮะทีนี้ถามว่ากินไปนานเท่าไหร่นะครับหลายๆคนเนี่ยถ้ากินขนาด 2,000 มิลลิกรัมนะครับในอาทิตย์แรกเลยจะเริ่มรู้สึกถึงว่ารู้สึกว่าตัวเองมีพลังเพิ่มขึ้นนะครับมีพลังเพิ่มขึ้นมีสมาธิมากขึ้นรู้สึกโฟกัสได้ดีขึ้นความจำจะดีขึ้นเล็กๆน้อยๆในอาทิตย์แรกที่คุณทานเข้าไปเลยนะครับแล้วอาการอ่อนเพลียต่างๆก็จะลดลงด้วยมันเหมือนกับคุณกินกาแฟเข้าไปแต่คุณไม่มีอาการใจสั่นนั่นแหละครับนะก็จะเป็นอาการแบบนี้แล้วอันนี้คุณสามารถกินตอนไหนของวันก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดคนไหนที่มีปัญหาเรื่องของ Vivid Dream ฝันเยอะเนี่ยนะครับแนะนำว่ากินตอนเช้าจะดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดมันมีผลตอนกลางคืนคุณอาจจะได้ผลพวกนั้นมากกว่าเวลาอื่นก็ได้นะครับแล้วก็แน่นอนทุกคนอยากจะมีความสดชื่นในตอนเช้าก็กินมันเข้าไปตอนเช้านั่นแหละครับถึงจะดีนะครับในอาทิตย์ที่2หรือ3หรือ4อย่างเงี้ยนะครับไอเห็ดพวกเนี้ยมันจะทำให้คุณมีอาการชัดเจนขึ้นมาก็คือสมาธิของคุณมันจะดีขึ้นความจำระยะสั้นมันจะสูงขึ้นนะครับโฟกัสจะดีนะฮะเริ่มรู้สึกไม่ค่อยเพลียมีแรงกระปรี้กระเป๋าพวกนี้จะชัดเจนที่อาทิตย์ที่2ขึ้นไปนะครับนะฮะแล้วบางคนเนี่ยกินพวกนี้นะครับถ้าเกิดว่า2อาทิตย์รู้สึกว่ามันได้ผลประโยชน์หรือมันอาจจะไม่ได้ผลประโยชน์ก็ตามนะครับถ้าคุณไม่มีผลข้างเคียงอะไรอย่างที่ผมเล่าไปตอนแรกคุณสามารถเพิ่มขนาดเป็น 4,000 มิลลิกรัมได้นะครับแล้วคุณลองกินไปดูสักประมาณเดือนหนึ่งหลายๆคนอาจจะได้ประโยชน์ในตรงนี้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณกินแล้วมันมีผลข้างเคียงอะไรแล้วเพิ่มขนาดเป็น 4,000 มิลลิกรัมแล้วยิ่งเจอผลข้างเคียงคุณก็ต้องลดขนาดลงมาก่อนนะครับไม่ฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับคำถามคือเอาแล้วกินไปนานกว่านั้นได้ไหมนะครับคือกินอาทิตย์แรกเริ่มรู้สึกแล้วอาทิตย์ที่2ชัดเจนอาทิตย์ที่2กับ3เนี่ยจะเป็นช่วงที่ชัดเจนที่สุดแล้วกินนานๆได้หรือเปล่าคำถามคืออย่างนี้ครับคุณหางานวิจัยที่มันกินนานๆได้หรือเปล่าผมหามาแล้วครับยังไม่เจอเลยดังนั้นแปลว่าคุณต้องคิดเองว่าคุณจะกินนานจริงหรือเปล่าถ้าเป็นผมนะผมจะคิดมันเหมือนกับกาแฟว่าคุณจะกินกาแฟไปตลอดชีวิตนานๆได้หรือเปล่าคำตอบคือมันน่าจะได้นะผลเสียระยะยาวเนี่ยไม่น่าจะมีเท่าที่ผมอ่านดูนะมันไม่เจอตรงไหนที่มันดูแล้วน่ากังวลถ้าคุณจะกินนานก็ได้นะครับแต่สำหรับผมคิดว่าบางคนเนี่ยที่กินกาแฟคงจะรู้ดีกินไปสักระยะหนึ่งมันจะเริ่มรู้สึกว่ามันดื้อแล้วคุณต้องกินมากกว่าเดิมถึงจะรู้สึกว่ามันดีนะครับในช่วงนี้เห็ดตัวนี้ก็น่าจะมีอาการเหมือนกันดังนั้นถ้าเกิดคุณกินเข้าไปสักระยะหนึ่งแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ค่อยได้เหมือนตอนแรกมันไม่ได้กำลังไม่ได้พลังเหมือนตอนแรกเลยคุณลองหยุดกินดูนะครับหยุดกินไปสักพักแล้วค่อยกลับมากินใหม่เช่นหยุดไปสัก 2-3 อาทิตย์แล้วค่อยกลับมาใหม่อาจจะได้ประโยชน์มากกว่าเดิมก็ได้นะครับนี่เป็นวิธีในการกินไอตัวเห็ด Lion's Mane หรือเห็ดหัวลิงที่ผมแนะนำดูนะครับดังนั้นเนี่ยก็ลองดูแล้วกันนะครับระยะยาวผมไม่คิดว่ามันจะมีปัญหาขนาดที่กินคือประมาณ 2,000 ถึง 4,000 มิลลิกรัมต่อวันจะเลือกยังไงเลือกให้มันครบทั้ง fruiting body และ mycelium อยู่ในที่เดียวกันนะครับแล้วก็ดูราคาต่อหน่วยด้วยว่าราคาเท่าไหร่มันไม่ได้แปลว่าราคาแพงแล้วมันจะต้องดีเสมอไปนะครับของพวกนี้ราคาถูกหลายๆอันมันก็ดีเหมือนกันนะฮะ
และอย่างที่ผมย้ำเสมอคืออาหารเสริมเหล่านี้ไม่ได้มีการควบคุมนะครับดังนั้นไม่มีใครตรวจสอบให้คุณได้ว่าข้างในนั้นมันจะมีสารอย่างที่คุณต้องการจริงหรือเปล่าแค่ที่เท่ากับที่ฉลากเขาบอกจริงหรือไม่มีอะไรปนเปื้อนจริงหรือเปล่าอันนี้ไม่มีใครสามารถตอบคุณได้นะครับยกเว้นว่าคุณจะไปหาว่ายี่ห้อนั้นมีการตรวจสอบจากหน่วยงานอิสระจริงหรือเปล่าตรวจแล้วเจออะไรตรวจเมื่อไหร่ล็อตที่เท่าไหร่นะครับดังนั้นตรงนี้เป็นเรื่องที่คุณจะต้องศึกษาเพิ่มเติมเองนะครับวันนี้ก็มาบอกให้ฟังเท่านี้นะครับสำหรับเรื่องของ Head Lion's Mane นะครับใครมีคำถามอะไรก็สอบถามมาได้นะครับเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ